ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมนะครับยังไงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปแล้วครับ